สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้ววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำยำวุ้นเส้นสูตรซื้อของจากร้านสะดวกซื้อก็อร่อยได้ค่ะวัตถุดิบมีมะนาวเริ่มดำแล้วเก็บไว้นานผักสลัดพร้อมทานไส้กรอกหอมหัวใหญ่วุ้นเส้นขึ้นช่ายหมูยอพริกขี้หนูแล้วก็แครอทค่ะเดี๋ยวขึ้นให้ดูอีกทีว่ามีอะไรบ้างที่เราไปซื้อมานะคะ มาเริ่มจากการตำพริกกันก่อนเลยค่ะ เราใช้พริกอยู่ประมาณ10 เม็ด แต่ถ้าใครอยากได้รสชาติที่จัดจ้านกว่านี้ก็สามารถใส่พริกเพิ่มได้เลยนะคะ แล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่ตำพริกให้หาผ้าหนาๆมารองเพื่อที่จะได้ลดเสียงไม่ให้ดังมากนะคะเพื่อนบ้านจะได้ไม่ตกใจค่ะตำพริกให้แตกละเอียดพอหยาบๆค่ะ จากนั้นก็แกะกระเทียมนะคะแล้วก็ใส่ตำพร้อมกับพริกได้เลยค่ะเราใช้อยู่3 กลีบถ้าใครใช้กระเทียมเม็ดใหญ่ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนก็ได้นะคะแล้วค่อยเอามาตำจะได้ตำง่ายขึ้นค่ะตำพริกกับกระเทียมให้ละเอียดเลยค่ะประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะมาเตรียมผักที่จะใส่ในยำกันเลยค่ะหอมหัวใหญ่เราใช้1 ลูกเลยนะคะเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ส่วนแครอทเราไม่มีที่ขูดให้เป็นเส้นฝอยๆ ดังนั้นก็เลยต้องใช้วิธีสับเหมือนสับมะละกอจะทำส้มตำนะคะ ก็สับไปเรื่อยๆ เอาปริมาณเท่าที่ต้องการค่ะ จากนั้นมาหั่นหมูยอกันค่ะ หมูยอก็เอามาหั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ ส่วนไส้กรอกก็เอามาหั่นเฉียงๆค่ะ ขึ้นช่ายก็เอามาหั่นเป็นท่อนๆเลยนะคะ ส่วนมะนาวก็มาผ่าเตรียมไว้ค่ะ เราผ่าไว้2 ลูกก่อน ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยผ่าเพิ่มทีหลังค่ะวุ้นเส้นเราใช้ครึ่งหนึ่งค่ะ แกะออกมาแช่น้ำประมาณ 4-5 นาทีนะคะ ยี่ห้อนี้ดีค่ะ เพราะว่าเขาตัดเป็นเส้นสั้นๆให้แล้ว จากนั้นก็เอาหมูยอและไส้กรอกไปลวกน้ำร้อนได้เลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ1 นาทีก็โอเคแล้วค่ะ แล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นใช้เวลาไม่นานค่ะ ไม่เกิน30 วิดูให้เส้นมันใสขึ้นก็ใช้ได้แล้วค่ะ นี่คลิปนี้เป็นคลิปฉลองเตาไฟฟ้าใหม่ของเราเลยนะ จริงจังขนาดไหนจากที่มีกระทะไฟฟ้าแค่ใบเดียวตอนนี้ถอยมาครบเซตเลยค่ะ มาเริ่มทำน้ำยำกันก่อนเลยค่ะ เอาพริกกับกระเทียมใส่ลงไปในชามผสม ตามด้วยน้ำปลาประมาณ2 ช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้เราใช้น้ำปลาสูตรโลโซเดียมด้วยนะ แล้วก็น้ำตาลประมาณ1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลยังไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวถ้าหวานไปแล้วมันจะแก้ยากค่ะ จากนั้นก็บีบมะนาวใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ มะนาว2 ลูกมันเปรี้ยวไม่พอเราก็เลยผ่าเพิ่มอีกลูกนึงค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนละลายดีนะคะ ชิมอีกทีว่าโอเคแล้วหรือเปล่าค่ะ ต่อไปมาเริ่มยำกันเลยค่ะ ใส่หมูยอและไส้กรอกลงไปในภาชนะผสมนะคะ ตามด้วยน้ำยำคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็หัวหอมใหญ่ ต่อด้วยวุ้นเส้นค่ะ คลุกน้ำยำกับวุ้นเส้นให้เข้ากันเลยนะคะ
สุดท้ายบรรดาผักต่างๆแครอทผักสลัดแล้วก็ขึ้นฉ่ายค่ะคลุกทั้งหมดให้เข้ากันแค่นี้เราก็ได้ยำง่ายๆสะดวกซื้อสะดวกทำแล้วก็น่ากินด้วยค่ะเป็นยำที่เครื่องแน่นมากเลยค่ะถ้าเพื่อนๆชอบจานนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ติดตามในคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะแล้วไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีค่ะ